เรามักเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของใครบางคนเราพร้อมจะเป็นโจรเป็นไอ้คนที่ไม่เอาไหนเป็นไอ้ใบ้ไอ้บ้าก็ไม่อาจลบภาพลวงนั้นไปที่พอทำได้คือทำต่อไปไม่โกงตัวเองบางครั้งรอยยิ้มก็ไม่พอคำขอโทษก็ยังน้อย